เนื้อหานี้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริงภาพประกอบทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยในการเล่าเรื่อง และนี่คือ 5 เรื่องเร้นลับที่เกิดขึ้นจริง บางเรื่องมีหลักฐาน บางเรื่องถูกศึกษาอย่างจริงจัง แต่คำตอบสุดท้ายก็ยังไม่เคยชัดเจน เรื่องที่ 1 อูมัวมัว ผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะ เคยมีวัตถุชิ้นหนึ่งเดินทางผ่านระบบสุริยะของเราโดยไม่ได้ถือกำเนิดจากที่นี่ มันไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์น้อยทั่วไปและไม่ได้เป็นดาวหางอย่างที่นักดาราศาสตร์คุ้นเคยแต่มันคือผู้มาเยือนจากระหว่างดวงดาวที่ถูกตั้งชื่อว่าอูมัวมัวเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 2017 กล้องโทรทัศน์ Pan-STARRS 1 บนเกาะฮาวายตรวจพบวัตถุประหลาดที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหลังจากคำนวณวงโคจรนักดาราศาสตร์ก็พบสิ่งที่น่าตกใจวัตถุชิ้นนี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากระบบสุริยะของเราแต่มาจากห้วงอวกาศระหว่างดวงดาวทำให้มันกลายเป็นวัตถุระหว่างดวงดาวชิ้นแรกที่มนุษย์สามารถตรวจพบได้อย่างเป็นทางการชื่อของมันอูมัวมัวมาจากภาษาฮาวายมีความหมายว่าผู้ส่งสารจากแดนไกลที่มาถึงก่อนซึ่งเป็นชื่อที่เหมาะกับมันอย่างยิ่งเพราะก่อนหน้านั้นมนุษย์ไม่เคยตรวจพบวัตถุจากนอกระบบสุริยะแม้แต่ชิ้นเดียวแต่สิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์สนใจไม่ใช่เพียงแค่มันมาจากที่ไหนแต่คือมันเป็นอะไรกันแน่ในช่วงแรกข้อมูลจากการสังเกตทำให้หลายคนเชื่อว่าอูมัวมัวมีรูปร่างยาวคล้ายซิก้าซึ่งแตกต่างจากดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามงานวิจัยในเวลาต่อมาเสนอว่ามันอาจไม่ได้เป็นแท่งยาวแต่อาจเป็นวัตถุแบนคล้ายแผ่นดิสก์หรือมีรูปร่างที่ผิดปกติกว่าวัตถุทั่วไปจนถึงปัจจุบันรูปร่างที่แท้จริงของมันก็ยังเป็นประเด็นถกเถียงแต่ปริศนาที่ใหญ่กว่านั้นเกิดขึ้นหลังจากนักดาราศาสตร์ติดตามการเคลื่อนที่ของมันพวกเขาพบว่าอูมัวมัวมีการเร่งความเร็วมากกว่าที่แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เพียงอย่างเดียวจะอธิบายได้โดยปกติหากเป็นดาวหางแรงผลักนี้มักเกิดจากแก๊สและฝุ่นที่พุ่งออกจากผิววัตถุแต่ในกรณีของอูมัวมัวกล้องโทรทัศน์กลับไม่พบหางดาวหางหรือกลุ่มฝุ่นที่ควรจะปรากฏเลยนั่นทำให้คำถามใหม่เกิดขึ้นทันทีอะไรกำลังผลักดันวัตถุชิ้นนี้นักวิทยาศาสตร์จึงเสนอสมมุติฐานไว้หลายแบบบางคนมองว่ามันอาจเป็นดาวหางชนิดพิเศษที่ปล่อยก๊าซในปริมาณน้อยมากจนตรวจจับไม่ได้บางงานวิจัยเสนอว่ามันอาจเป็นเศษวัตถุที่ประกอบด้วยน้ำแข็งชนิดพิเศษซึ่งระเหิดโดยไม่สร้างฝุ่นขณะที่อีกหลายทีมวิจัยเสนอแบบจำลองอื่นๆเพื่ออธิบายการเร่งความเร็วที่ผิดปกติแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีสมมุติฐานใดที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์อย่างไรก็ตามในปีคริสตศักราช 2018 นักดาราศาสตร์ศาสตราจารย์อาวิเลิฟจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเสนอแนวคิดที่สร้างกระแสไปทั่วโลกเขาตั้งข้อสังเกตว่าหากวัตถุชิ้นนี้เป็นแผ่นบางมากแรงดันจากแสงอาทิตย์อาจเพียงพอที่จะผลักมันให้เกิดการเร่งความเร็วได้และถ้าเป็นเช่นนั้นมันอาจเป็นใบเรือแสงหรือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมนอกโลกอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ไม่ได้เป็นข้อสรุปของวงการดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังคงมองว่าอูมัวมัวน่าจะเป็นวัตถุธรรมชาติแม้ว่าจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามันคืออะไรทุกวันนี้อูมัวมัวได้เดินทางออกห่างจากโลกไกลเกินกว่ากล้องโทรทัศน์ในปัจจุบันจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทำให้ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีมาจากช่วงเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ที่มันเดินทางผ่านระบบสุริยะจนถึงวันนี้เราอาจรู้แล้วว่ามันมาจากระหว่างดวงดาวแต่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นดาวหางดาวเคราะห์น้อยเศษซากจากระบบดาวอื่นหรือวัตถุชนิดใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยพบมาก่อนอูมัวมัวจึงยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจที่สุดในศตวรรษนี้เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้จักรวาลน่าค้นหาที่สุดอาจไม่ใช่คำตอบแต่คือคำถามที่ทำให้เราตระหนักว่ามนุษย์ยังรู้จักจักรวาลน้อยกว่าที่เราเคยคิดเรื่องที่ 2 MH370 โบอิ้งที่หายไปเป็นไปได้ไหม
ที่เครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือรวม 239 ชีวิตจะหายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือเรื่องจริงของเที่ยวบิน MH370 หนึ่งในปริศนาการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วันที่ 8 มีนาคม ปี 2014 เที่ยวบิน MH370 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ออกเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์มุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือรวม 239 คนในช่วงแรกของการบินทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่มีสัญญาณฉุกเฉินไม่มีการแจ้งเหตุผิดปกติจนกระทั่งห้องนักบินกล่าวประโยคสุดท้ายว่า Good night Malaysian 370 หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีสัญญาณของเครื่องบินก็หายไปจากเรดาร์พลเรือนแต่เรื่องกลับไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเรดาร์ของกองทัพมาเลเซียยังตรวจพบว่าเครื่องบินได้เปลี่ยนเส้นทางอย่างกระทันหันบินย้อนกลับผ่านคาบสมุทรมาเลก่อนมุ่งหน้าออกสู่มหาสมุทรอินเดียจากนั้นเครื่องบินก็หายไปจากทุกสายตาสิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่คือสัญญาณแฮนด์เชคจากดาวเทียม Inmarsat ที่ยังติดต่อกับเครื่องบินเป็นระยะซึ่งหมายถึงว่า MH370 ยังคงบินต่ออีกหลายชั่วโมงทั้งที่ไม่มีการติดต่อจากนักบินไม่มีข้อความขอความช่วยเหลือและไม่มีใครรู้ว่าภายในห้องโดยสารกำลังเกิดอะไรขึ้นเมื่อเที่ยวบิน MH370 สูญหายหลายประเทศได้ร่วมกันเปิดปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ทั้งเครื่องบินลาดตระเวนเรือรบเรือสำรวจใต้น้ำดาวเทียมรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศทั่วโลกมีการค้นหาพื้นที่มหาสมุทรมากกว่า 200,000 ตารางกิโลเมตรนับเป็นหนึ่งในภารกิจค้นหาที่ใหญ่ที่สุดซับซ้อนที่สุดและใช้ทรัพยากรมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเวลาผ่านไปหลายปีมีการพบชิ้นส่วนของเครื่องบินถูกคลื่นซัดขึ้นตามชายฝั่งในหลายประเทศรอบมหาสมุทรอินเดียและหลายชิ้นได้รับการยืนยันว่าเป็นของ MH370 แต่ชิ้นส่วนที่สำคัญกลับไม่เคยถูกค้นพบไม่ว่าจะเป็นลำตัวเครื่องบินห้องนักบินหรือกล่องดำที่อาจบอกความจริงของคืนวันนั้นได้ทั้งหมดยิ่งเวลาผ่านไปปริศนานี้ยิ่งน่าชงนเพราะเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคที่เทคโนโลยียังล้าหลังแต่เกิดขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยเรดาร์ดาวเทียมระบบติดตามการบินและอุปกรณ์ตรวจจับที่ทันสมัยมนุษย์สามารถส่งยานสำรวจออกไปไกลกว่าดาวพลูโตสามารถมองเห็นพื้นผิวโลกจากอวกาศและติดตามวัตถุที่เคลื่อนที่ไปทั่วโลกได้แต่กลับยังไม่สามารถตอบได้ว่าเครื่องบินโดยสารลำหนึ่งพร้อมผู้คน 239 ชีวิตหายไปที่ใดหรือเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาจนถึงทุกวันนี้ยังมีทฤษฎีมากมายทั้งความผิดพลาดของนักบินการจี้เครื่องบินปัญหาทางเทคนิครวมไปถึงทฤษฎีสมคบคิดอีกนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีทฤษฎีใดได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นคำตอบสุดท้ายหรือว่ายังมีบางสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักไม่เคยค้นพบและไม่อาจอธิบายได้ซ่อนอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หรือคำตอบทั้งหมดอาจกำลังรอวันที่ใครสักคนจะค้นพบมันแล้วคุณล่ะคิดว่า MH370 หายไปได้อย่างไรเรื่องที่ 3 โอ๊กไอแลนด์เกาะโอ๊กเกาะเล็กๆนอกชายฝั่งรัฐโนวาสโกเชียประเทศแคนาดามีผู้คนขุดค้นที่นี่ต่อเนื่องมานานกว่า230ปีใช้เงินไปหลายร้อยล้านดอลลาร์มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการค้นหาแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เกาะแห่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่นี่คือปริศนาของโอ๊กไอแลนด์หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อมันนี่พิทหลุมเงินปริศนาที่กลายเป็นหนึ่งในการล่าสมบัติที่ยาวนานที่สุดในโลกเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1795 เมื่อเด็กหนุ่ม3 คนสังเกตเห็นพื้นดินยุบตัวใต้ต้นโอ๊กขนาดใหญ่พวกเขาเริ่มขุดลงไปและพบชั้นไม้วางเรียงเป็นระเบียบทุกๆระยะประมาณ10 ฟุตยิ่งขุดลึกก็ยิ่งดูเหมือนว่าหลุมแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นข่าวการค้นพบแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วนักลงทุนนักล่าสมบัติและบริษัทขุดค้นผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาหวังจะเป็นคนแรกที่ค้นพบสิ่งซึ่งซ่อนอยู่ใต้ดินแต่ทุกครั้งที่การขุดลงไปถึงระดับหนึ่งน้ำทะเลกลับไหลทะลักเข้ามาจนหลุมถูกน้ำท่วมทำให้การขุดต้องหยุดลงเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดสมมุติฐานว่าใต้เกาะแห่งนี้อาจมีระบบอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกับทะเลหรือ flood tunnels
ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ใครขุดลงไปถึงสิ่งที่ถูกฝังไว้แม้ว่าจนถึงปัจจุบันนักวิจัยบางส่วนจะยังถกเถียงกันว่าระบบดังกล่าวเป็นฝีมือมนุษย์ทั้งหมดหรือเกิดจากโครงสร้างธรรมชาติร่วมกับการดัดแปลงในภายหลังคำตอบก็ยังไม่ชัดเจนยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องราวของโอ๊กไอแลนด์ก็ยิ่งเต็มไปด้วยทฤษฎีมากมายบางคนเชื่อว่าที่นี่คือที่ซ่อนสมบัติของโจรสลัดกัปตันคิดบางคนเชื่อว่าอัศวินเทมพลาร์นำจอกศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่หีบพันธสัญญามาซ่อนไว้บนเกาะแห่งนี้ขณะที่บางทฤษฎีเสนอว่าสิ่งที่ถูกฝังไว้อาจเป็นสมบัติของราชวงศ์ฝรั่งเศสหรือเอกสารสำคัญจากอดีตแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานใดพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีเหล่านั้นเป็นความจริงแม้จะยังไม่พบสมบัติแต่การขุดค้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็มีการค้นพบวัตถุโบราณหลายชิ้นเช่นเหรียญสเปนโบราณไม้กางเขนโลหะเศษเครื่องมือชิ้นส่วนโลหะบุ๊กรวมถึงร่องรอยการใช้ชีวิตของมนุษย์ที่มีอายุก่อนปี 1795 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเกาะแห่งนี้อาจเคยมีผู้คนเดินทางมาถึงก่อนที่ปริศนามันนี่พิษจะถูกค้นพบเสียอีกแต่สิ่งของทั้งหมดก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกี่ยวข้องกับสมบัติในตำนานอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงมานานคือคำสาปของโอ๊กไอแลนด์ซึ่งกล่าวว่าจะต้องมีผู้เสียชีวิตครบ 7 คนก่อนที่สมบัติจะถูกค้นพบปัจจุบันมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการขุดค้นหลายรายทำให้คำสาปนี้ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้แม้จะไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามันมีอยู่จริงผ่านมากว่า2 ศตวรรษผู้คนยังคงค้นหาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมแต่คำถามเดิมก็ยังคงอยู่ใต้เกาะแห่งนี้มีสมบัติซ่อนอยู่จริงหรือทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนไล่ตามความหวังมาตลอดกว่า 230 ปีโอ๊กไอแลนด์จึงไม่ได้เป็นเพียงปริศนาของสมบัติแต่มันคือปริศนาที่ทำให้ทั้งโลกยังคงขุดหาคำตอบมาจนถึงทุกวันนี้เรื่องที่ 4 Coral Castle ปราสาทปะการังปริศนาที่ชายเพียงคนเดียวสร้างขึ้นลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่าหากต้องยกก้อนหินหนักหลายตันขึ้นมาวางซ้อนกันคุณจะต้องใช้คนกี่คนหรือจำเป็นต้องใช้เครนขนาดใหญ่เพียงใดแต่เมื่อ100 กว่าปีก่อนชายร่างเล็กคนหนึ่งกลับทำสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้เขาสร้างปราสาททั้งหลังจากหินปูนปะการังเคลื่อนย้ายหินที่มีน้ำหนักรวมมากกว่า 1,100 ตันโดยไม่มีเครื่องจักรหนักไม่มีทีมงานและแทบไม่มีใครเคยเห็นเขาทำงานเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรื่องราวของเขายังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของสหรัฐอเมริกาและสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่า Coral Castle หรือปราสาทปะการัง Coral Castle ตั้งอยู่ที่เมืองโฮมสเตดรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาหากมองจากภายนอกหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเพียงสวนหินธรรมดาแต่เมื่อเดินเข้าไปด้านในคุณจะพบกำแพงหินขนาดมหึมาหอคอยโต๊ะเก้าอี้บันไดรูปแกะสลักและสิ่งก่อสร้างอีกจำนวนมากทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากหินปูนปะการังขนาดใหญ่บางก้อนหนักหลายตันและทั้งหมดนี้เกิดจากชายเพียงคนเดียวเขาชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ลีดส์ คาวนินชายชาวลัตเวียผู้มีรูปร่างเล็กสูงเพียงประมาณ1 เมตร 50 เซนติเมตรและมีน้ำหนักไม่ถึง50 กิโลกรัมไม่มีใครคาดคิดว่าชายรูปร่างแบบนี้จะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเหตุผลที่ทำให้เขาเริ่มสร้างมันย้อนกลับไปในช่วงวัยหนุ่มเอ็ดเวิร์ดตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งทั้งคู่ถึงขั้นมั่นหมายและเตรียมจะแต่งงานกันแต่เพียง1 วันก่อนพิธีแต่งงานหญิงสาวกลับเปลี่ยนใจและยกเลิกงานแต่งทั้งหมดเหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างบาดแผลให้เอ็ดเวิร์ดอย่างรุนแรงเขามักเรียกเธอด้วยชื่อเล่นว่า Sweet 16 และเขาไม่เคยแต่งงานอีกเลยตลอดชีวิตหลายปีต่อมาหลังจากอพยพมายังสหรัฐอเมริกาเขาเริ่มสร้าง Coral Castle ขึ้นในปีคริสตศักราช 1923 แม้เอ็ดเวิร์ดจะไม่เคยประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาสร้างปราสาทแห่งนี้เพื่ออดีตคู่หมั่นแต่นักประวัติศาสตร์และผู้คนจำนวนมากเชื่อว่า Coral Castle คืออนุสรณ์แห่งความรักที่เขาสร้างขึ้นเพื่อผู้หญิงเพียงคนเดียวซึ่งไม่เคยได้กลับมาชมมันเลยตลอดระยะเวลากว่า 28 ปีเอ็ดเวิร์ดค่อยๆสร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นทีละส่วนจนแล้วเสร็จก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1951
สิ่งที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงไม่ใช่เพียงความสวยงามของสถานที่แต่เป็นวิธีการก่อสร้างหินปูนปะการังที่ใช้ทั้งหมดมีน้ำหนักรวมมากกว่า 1,100 ตันบางก้อนหนักถึงประมาณ 9 ตันแต่เอ็ดเวิร์ดกลับใช้เพียงรอกโซ่คานไม้ขาตั้ง3 ขาและเครื่องมือพื้นฐานทั่วไปไม่มีหลักฐานว่าเขาเคยใช้เครนขนาดใหญ่หรือมีคนงานจำนวนมากเข้ามาช่วยยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในละแวกนั้นแทบไม่มีใครเคยเห็นเขาทำงานเขามักลงมือในช่วงเวลากลางคืนและหากมีคนเดินเข้ามาใกล้เขาจะหยุดทันทีทำให้จนถึงทุกวันนี้ไม่มีภาพถ่ายหรือวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเขาเคลื่อนย้ายก้อนหินมหึมาเหล่านั้นได้อย่างไรความลึกลับยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเอ็ดเวิร์ดเคยกล่าวไว้ว่าเขาได้ค้นพบความลับเดียวกับที่ชาวอียิปต์ใช้สร้างมหาพีระมิดคำพูดเพียงประโยคเดียวทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามเขาหมายถึงอะไรกันแน่บางคนเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดมีความเข้าใจด้านฟิสิกส์แรงทดและจุดศูนย์ถ่วงในระดับที่ลึกกว่าคนทั่วไปบางคนเชื่อว่าเขาคิดค้นเทคนิคการยกหินที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพจนคนภายนอกมองไม่ออกแต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีผู้คนไม่น้อยที่เชื่อว่าเขาอาจค้นพบพลังงานบางอย่างที่ยังไม่เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นพลังแม่เหล็กโลกคลื่นพลังงานธรรมชาติหรือแม้แต่เทคนิคโบราณที่สูญหายไปพร้อมอารยธรรมอียิปต์อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าทฤษฎีเหล่านั้นเป็นความจริงหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Coral Castle คือประตูหินขนาดมหึมาซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 9 ตันแต่ในอดีตผู้มาเยือนสามารถใช้เพียงปลายนิ้วผลักให้มันหมุนเปิดและปิดได้อย่างนุ่มนวลราวกับเป็นประตูไม้ธรรมดาหลายสิบปีต่อมาเมื่อประตูเริ่มชำรุดวิศวกรต้องใช้เครนขนาดใหญ่ยกมันออกมาเพื่อตรวจสอบก่อนจะพบว่าภายในมีแกนโลหะและระบบถ่วงสมดุลที่ถูกออกแบบไว้อย่างแม่นยำการค้นพบครั้งนั้นพิสูจน์ได้ว่าเอ็ดเวิร์ดมีความรู้ด้านกลศาสตร์อย่างน่าทึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามสำคัญที่สุดได้เขาติดตั้งหินหนักหลายตันเหล่านี้เพียงลำพังได้อย่างไรปัจจุบัน Coral Castle กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่ศึกษาทางประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเชื่อว่าทุกอย่างสามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิศวกรรมความอดทนและการวางแผนอย่างละเอียดแต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายขั้นตอนทั้งหมดที่เอ็ดเวิร์ดใช้ในการก่อสร้างได้อย่างครบถ้วนชายผู้ไม่เคยเรียนวิศวกรรมไม่เคยมีทีมงานและแทบไม่มีใครเห็นเขาทำงานกลับทิ้งผลงานที่ยังทำให้ผู้คนตั้งคำถามมาจนถึงทุกวันนี้บางทีปริศนาของ Coral Castle อาจไม่ได้อยู่ที่ว่ามีพลังลึกลับหรือไม่แต่อยู่ที่ว่าชายธรรมดาคนหนึ่งอาจมีความรู้ความเข้าใจและความมุ่งมั่นมากกว่าที่โลกในยุคนั้นจะคาดคิดและบางความลับก็อาจจากโลกนี้ไปพร้อมกับเขาตลอดกาลเรื่องที่ 5 หลงหยู Caves ถ้ำหลงหยูถ้ำยักษ์ใต้พิภพในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่มากมายที่เรารู้ว่าใครเป็นผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นพีระมิดแห่งอียิปต์กำแพงเมืองจีนหรือโคลอสเซียมแห่งกรุงโรมแม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยหรือหลายพันปีเรายังคงพอรู้ว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นเมื่อใดสร้างขึ้นเพื่ออะไรและใครคือผู้อยู่เบื้องหลังแต่มีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ไม่แพ้สิ่งก่อสร้างระดับโลกเหล่านั้นแต่กลับไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์กล่าวถึงแม้เพียงบรรทัดเดียวสถานที่แห่งนั้นคือถ้ำหลงหยูถ้ำยักษ์ป้ายพิภพที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนดินของประเทศจีนมานานกว่า 2,000 ปีก่อนจะถูกค้นพบโดยบังเอิญในปีคริสตศักราช 1992 เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อชาวบ้านในเมืองหลงหยูมณฑลเจ้อเจียงตัดสินใจสูบน้ำออกจากบ่อน้ำเก่าที่คนในพื้นที่เชื่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่าเป็นบ่อน้ำลึกจนไม่มีวันเห็นก้นบ่อไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากสูบน้ำต่อเนื่องอยู่หลายวันสิ่งที่ปรากฏขึ้นจะไม่ใช่พื้นดินแต่กลับเป็นห้องโถงขนาดมหึมาที่ถูกสกัดขึ้นจากหินอย่างประณีตราวกับพระราชวังใต้ดินการสำรวจเพิ่มเติมนำไปสู่การค้นพบครั้งใหญ่เพราะบ่อน้ำแห่งนั้นไม่ใช่ถ้ำเพียงแห่งเดียวแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายถ้ำโบราณที่มีการค้นพบแล้วมากกว่า 24 ห้องแต่ละห้องมีพื้นที่กว้างใหญ่สูงราว 30 เมตรทุกห้องถูกสร้างขึ้นแยกจากกันแต่กลับมีรูปแบบการก่อสร้างคล้ายคลึงกันอย่างน่าเหลือเชื่อเมื่อก้าวเข้าไปภายใน
สิ่งแรกที่สะดุดตาไม่ใช่ขนาดของถ้ำแต่คือความประณีตผนังทุกด้านเพดานทุกส่วนรวมถึงเสาหินขนาดยักษ์ที่ใช้รองรับโครงสร้างล้วนถูกสกัดด้วยมือและแทบทุกพื้นผิวมีร่องรอยของสิวเรียงตัวเป็นเส้นเฉียงในมุมที่ใกล้เคียงกันอย่างมากแม้แต่ถ้ำที่อยู่ห่างกันหลายร้อยเมตรก็ยังมีรูปแบบของรอยสกัดที่แทบไม่แตกต่างกันราวกับมีการกำหนดมาตรฐานเดียวกันตั้งแต่เริ่มก่อสร้างทั้งที่ในยุคนั้นไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องมือวัดสมัยใหม่และไม่มีเทคโนโลยีที่จะช่วยควบคุมความแม่นยำได้เหมือนในปัจจุบันนักโบราณคดีเชื่อว่าถ้ำเหล่านี้อาจมีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปีนักวิศวกรได้คำนวณปริมาตรหินที่ถูกสกัดออกทั้งหมดคิดเป็นปริมาตรมหาศาลซึ่งหมายถึงแรงงานจำนวนมหาศาลทรัพยากรจำนวนมหาศาลและเวลาที่อาจกินนานหลายสิบปีแต่คำถามสำคัญคือหินทั้งหมดที่ถูกขุดออกจากถ้ำหายไปไหนจนถึงทุกวันนี้ยังไม่พบกองหินขนาดใหญ่ไม่พบหลักฐานของการขนย้ายหินจำนวนมหาศาลและไม่พบสิ่งก่อสร้างแห่งใดที่สามารถยืนยันได้ว่าสร้างขึ้นจากหินเหล่านั้นปริศนาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นภายในถ้ำแทบไม่พบร่องรอยของการอยู่อาศัยไม่มีเตาไฟไม่มีบ้านเรือนไม่มีสุสานหรือหลักฐานชัดเจนที่บ่งบอกว่าผู้คนเคยใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อดำรงชีวิตนั่นทำให้เกิดคำถามขึ้นอีกข้อหากไม่ได้สร้างขึ้นเพื่ออยู่อาศัยแล้วสร้างขึ้นเพื่ออะไรตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีการเสนอสมมุติฐานมากมายบางคนเชื่อว่าที่นี่อาจเป็นเหมืองหินโบราณแต่หากเป็นเช่นนั้นเหตุใดจึงต้องสกัดผนังให้เรียบและเป็นระเบียบจนเกือบเหมือนงานศิลปะบางคนเสนอว่ามันอาจเป็นคลังเก็บเสบียงหรือฐานทัพใต้ดินแต่กลับไม่พบหลักฐานที่สอดคล้องกับการใช้งานในลักษณะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามันอาจเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือสิ่งก่อสร้างที่มีความสำคัญต่อชนชั้นปกครองแต่ทุกทฤษฎียังคงมีช่องโหว่และไม่มีข้อใดสามารถอธิบายปริศนาทั้งหมดได้ครบถ้วนสิ่งที่นักประวัติศาสตร์จำนวนมากรู้สึกประหลาดใจที่สุดไม่ใช่แค่ตัวถ้ำแต่คือการไม่มีบันทึกใดกล่าวถึงมันอารยธรรมจีนขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่มีการจดบันทึกละเอียดที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นสงครามการสร้างเมืองการขุดคลองหรือการก่อสร้างพระราชวังล้วนมีหลักฐานให้ศึกษาแต่โครงการขนาดมหึมาที่ต้องใช้แรงงานนับไม่ถ้วนกลับเงียบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ราวกับว่าไม่เคยมีอยู่เลยกว่า 2,000 ปีผ่านไปถ้ำหลงโหยวยังคงตั้งอยู่ใต้ผืนดินเงียบงันมั่นคงและเต็มไปด้วยคำถามบางทีปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่ว่าใครเป็นผู้สร้างแต่คือเหตุใดอารยธรรมที่สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ระดับนี้ได้จึงไม่หลงเหลือเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้รับรู้แล้วคุณล่ะคิดว่าถ้ำหลงโหยวเป็นเพียงผลงานของมนุษย์ในอดีตที่เรายังศึกษาไม่มากพอหรือมันคือหลักฐานของหน้าประวัติศาสตร์อีกบทหนึ่งที่กำลังรอให้ใครสักคนค้นพบความจริงแล้วก็จบกันไปกับ 5 เรื่องเร้นลับ EP 4 ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมามนุษย์พยายามอธิบายทุกสิ่งด้วยเหตุผลและหลักฐานแต่บางครั้งยิ่งเราค้นหาคำตอบมากเท่าไหร่คำถามใหม่ก็ยิ่งเกิดขึ้นมากกว่าเดิมตั้งแต่วัตถุปริศนาที่เดินทางมาจากห้วงอวกาศเครื่องบินที่หายไปพร้อมผู้โดยสารหลายร้อยชีวิตเกาะสมบัติที่ผู้คนตามหามานานหลายศตวรรษปราสาทหินที่ชายเพียงคนเดียวสร้างขึ้นไปจนถึงถ้ำโบราณขนาดมหึมาที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สร้างทุกเรื่องล้วนมีหลักฐานแต่ยังไม่มีคำตอบที่ทุกคนยอมรับร่วมกันบางปริศนาอาจรอให้เทคโนโลยีในอนาคตเป็นผู้ไขความจริงบางปริศนาอาจมีคำตอบอยู่แล้วแต่ยังไม่ถูกค้นพบและบางปริศนาอาจไม่มีวันถูกไขเลยตลอดกาลแล้วคุณล่ะในทั้ง 5 เรื่องนี้คุณคิดว่าเรื่องไหนน่าพิศวงที่สุดหรือมีเรื่องเร้นลับเรื่องไหนที่คุณรู้ความจริงของมันแล้วคอมเมนต์บอกเราได้เลยแล้วพบกันใหม่ที่ช่อง108.9 ตอนต่อไปสวัสดี